สวัสดีครับคลิปนี้มาสั้นๆนะครับเอาอุปกรณ์เน็ตเวิร์กมาแนะนำตัวนี้เป็นสวิตช์ PoE นะครับจะเป็นยี่ห้อ Hikvision Smart Network Easier Business นะครับสามารถที่จะใช้งานได้อย่างง่ายได้ตัวนี้เป็น Smart Manage Switch ตัวนี้เขาบอกว่า 4 พอร์ต 10/100 แล้วก็มี PoE นะครับ PoE ตัวนี้ 4 พอร์ตนะครับ1 2 3 4 เห็นเขาเขียนว่าตรงนี้เป็น PoE ทั้งหมด 4 พอร์ตแล้วก็มี Uplink พอร์ต LAN ธรรมดา2 พอร์ตนะครับทั้งหมดเนี่ยเป็น 10/100 เท่านั้นนะเป็นรุ่นราคาถูกที่เขาทำออกมาขายนะครับเผื่อว่าใครจะเอาไปใช้กับกล้อง PoE ซึ่งผมก็ใช้กล้อง PoE อยู่1ตัวนะครับตัวนี้เป็นวาตาชิกล้องกระสุนเป็นทรงกระบอกนะครับใช้กับ PoE เป็นกล้องราคาถูกมากตัวนี้ราคา499เท่านั้นเองเขาออกแบบมาเพื่อที่จะใช้งานกับเครื่องบันทึก NVR ของวาตาชินะครับเป็นเซตเลยนะสามารถที่จะสั่งซื้อมาติดที่บ้านได้ถ้าเกิดใครต้องการที่จะเดินสายอะไรอยู่แล้วต้องการที่จะใช้งาน PoE อยู่แล้วมีเครื่องบันทึกอยู่แล้วหรือว่าซื้อเครื่องบันทึกใหม่ก็เซตของวาตาชิก็ถูกดีนะครับตัวนี้ผมก็จะติดตั้งเอาไว้แบบนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่เขาออกแบบมาราคาถูกนะครับสังเกตดูตัวนี้เป็น PoE สีแดง2 พอร์ตนะครับก็จ่ายไฟให้กับกล้องอยู่ตอนนี้กล้องทำงานอยู่นะครับแล้วก็พอร์ตทางด้านขวาจะไป Uplink เขาเขียนตามที่เมื่อสักครู่โชว์ในรูปเลยนะครับจะเห็นว่าตรงนี้เป็น PoE นะครับ2 พอร์ตแล้วก็ตรงนี้จะเป็นพอร์ต 10/100 เท่านั้นนะ/100นะครับถ้าเกิดท่านใดที่จะเอามาใช้กับกล้องวงจรปิดเนี่ยคิดว่าไม่น่ามีปัญหาเพราะว่ากล้องวงจรปิดไม่ได้กินสเปคมากมายแต่ถ้าเกิดว่าจะเอามาใช้ร่วมกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ด้วยคิดว่าน่าจะไม่เหมาะครับเนื่องจากว่าความเร็ว 10/100 เนี่ยมันน้อยไปสำหรับปัจจุบันนะครับแนะนำ 10/100/1000 นะครับตัวนี้คิดว่าเขาออกแบบมาสำหรับการใช้งานกับกล้องวงจรปิดหรืออุปกรณ์อื่นๆอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับ Wi-Fi เพื่อยิงบาร์โค้ดนะครับก็เป็นไปได้นะครับถ้าเป็นอุปกรณ์ Wi-Fi ที่สามารถใช้งาน PoE ได้แล้วระบบไม่โหลดมากก็คิดว่าตัวนี้สามารถใช้งานได้ดีเขาบอกว่าระยะการเชื่อมต่อของ PoE 300 เมตรเลยนะผมรู้สึกว่าสเปคมันดูเวอร์ดีนะครับตัวนี้ก็เขียนไว้เป็น Cloud Management นะครับสามารถที่จะจัดโทโปโลจีได้รีโมทควบคุมได้นะครับแล้วก็มีใช้งานผ่านแอปด้วยนะค่อนข้างดูดีเลย Power ของ PoE อยู่ที่รวมแล้ว45 วัตต์นะครับสามารถ config VLAN ได้มี Loop Protection เนี่ยครับตรงนี้สามารถที่จะส่งไฟได้300 เมตร PoE Transmission นะครับแล้วก็กันเซิร์กได้ระดับหนึ่งนะครับเข้าใจว่ากันเซิร์กได้นี่อยู่ที่ตัวอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์เขาใหญ่ดีแล้วก็สายไฟค่อนข้างดูดีมากเซตนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นโลหะนะผมรู้สึกว่าเขาทำเป็นโลหะเนี่ยระบายความร้อนได้ดีนะครับทุกอย่างโอเคหมดเลยส่วนการใช้งานก็ตามนี้ครับสามารถที่จะวางบริเวณที่อยู่ตรงกลางระหว่างอุปกรณ์เรากับเราเตอร์บ้านเราเตอร์ออฟฟิศได้เลยนะครับเชื่อมอัพลิงก์ขึ้นไปแล้วก็เชื่อม PoE กับอุปกรณ์หรือ LAN กับอุปกรณ์นะครับเขาจะอยู่ลักษณะนี้กับบ้านนะครับบ้าน A แล้วก็บ้าน B ใช้งานได้ตามปกตินะครับโดยรวมถือว่ายี่ห้อ Hikvision เขาออกมาเพื่อซัพพอร์ตรองรับเครือข่ายเขาอยู่แล้วปกติเขาขายกล้องนะแล้วก็มีอุปกรณ์เน็ตเวิร์กครบแล้วก็มีส่วนที่เป็นพวกเซ็นเซอร์พวกอะลามอะไรพวกนี้ครบเซตเลยนะครับก็เอามาให้ชมว่าใช้งานดีแล้วก็ผมใช้งานอยู่นะครับกะว่าจะเอาไปติดตั้งที่บ้านพร้อมกับกล้องตัวนี้แล้วก็เอาไปเชื่อมต่อกับเครื่องบันทึกที่ผมมีอยู่นะครับคิดว่าน่าจะใช้งานได้ยาวๆไปนะครับเอาสวิตช์มาแนะนำใช้งานดีครับตัวนี้ราคาไม่แพงสามารถสั่งซื้อได้ถ้าเกิดว่าใครต้องการ PoE เป็นเซตนะครับตัวนี้ก็ตอบโจทย์ PoE ถ้าคุณใช้กับกล้อง PoE หรืออุปกรณ์ PoE ที่ไม่เกิน4อุปกรณ์นะครับก็สามารถซื้อตัวนี้มาใช้งานได้เขาจ่าย PoE ได้4 พอร์ตนะครับอัพลิงก์2 พอร์ตก็ถือว่าใช้งานได้มินิมอลดีนะครับสำหรับตัวนี้ก็ใช้งานแล้วถือว่าผ่านนะครับท่านใดมีคำถามอยากได้คำแนะนำก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามเพิ่มให้นะครับเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ไปติดได้ผลดีหรือไม่ดียังไงจะมารีวิวเพิ่มแล้วก็ตอบคอมเมนต์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ